ยินดีต้อนรับสู่ Bitcoin เชียงใหม่ Podcast พื้นที่ที่ Bitcoiner และผู้ที่อยากจะเรียนรู้มาพบกันและแบ่งปันมุมมองเรื่องราวและไอเดียเกี่ยวกับ Bitcoin เสรีภาพและอนาคตทางการเงินไม่ว่าคุณจะเป็น Bitcoiner ตัวยงหรือเพิ่งเริ่มต้นคุณก็สามารถที่จะมาสำรวจโลก Bitcoin ในเชียงใหม่และที่อื่นๆไปด้วยกันเชื่อมต่อเรียนรู้และสร้างชุมชน Bitcoin ที่แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกันทีละบทสนทนาเพราะตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังก้ำกึ่งนะว่าคริปโตบล็อกเชนหรือบิตคอยก็ตามตกลงมันเป็นเทคโนโลยีหรือมันเป็นแบบบางคนก็พูดว่ามันเป็นสแกมไหมมันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเมื่อ7 ปีที่แล้วเนี่ยบิตคอยหรือว่าคริปโตอะค่ะภาพลักษณ์ของมันนะคะมันก็ยังเป็นสแกมอยู่เราดีลกับสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างคะดีลกับคนที่อาจจะแบบมองเราอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆต้องบอกว่าแล้วอะไรเหรอคะที่ทำให้เราได้พบเจอกับบิตคอยหรือบล็อกเชนต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอภรรยาเนี่ยนะครับแต่เราศึกษาเนี่ยเราอยากรู้เราก็ไปเลยอินโดนีเซียก็ไปเกาหลีก็ไปฮ่องกงญี่ปุ่นตอนนั้นมีอะไรเราก็พยายามไปเมื่อไหร่ที่เราสร้าง productivity เหลือใช้เนี่ยมันก็ต้องเก็บออมใช่ไหมครับแต่ที่ผ่านมาเราอาจจะแบบไม่ได้มีเครื่องมือในการถ้าพูดถึงกลับไปย้อนไปไกลๆเลยเนี่ยเครื่องมือในการเก็บออมแทบจะไม่ค่อยมีเลยเพราะว่าแต่ก่อนนี้เราก็สโตร์ด้วยเงินบาทเราก็เห็นแล้วว่าสโตร์เงินบาทถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วเราเก็บเงิน1 ล้านบาทpurchasing power 1 ล้านบาท10 ปีที่แล้วกับตอนนี้มันช่างต่างกันเหลือเกินณปัจจุบันก็ความคิดก็เป็นว่าการเก็บบิตคอยก็คือเป็นของลูกแล้วประธานาธิบดีทรัมป์เนาะก็ได้ลงนามไปเรียบร้อยแล้วเรื่องของ Bitcoin Strategic Reserve พอลงนามปุ๊บโอ้โหร่วงไปเลยค่ะราคาพี่ป๊อบมองว่ายังไงบ้างเมื่อกี้ที่คุณฝ้ายพูดถึงว่าพอเซ็นปุ๊บมันลงใช่ไหมแล้วจริงๆต้องไปบอกว่าแล้วมันขึ้นได้ยังไงสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Bitcoin เชียงใหม่ Podcast ค่ะแล้ววันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะกับแขกรับเชิญซึ่งแขกรับเชิญนะคะเป็นเขยเชียงใหม่นะคะคุณพ่อลูกสี่แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ผลักดันนะคะเกี่ยวกับวงการ Bitcoin และคริปโตของประเทศไทยนะคะวันนี้ขอต้อนรับพี่ป๊อบนาทีค่ะจาก Block Mountain สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่ป๊อบขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสเรานะคะได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะดีครับผมค่ะช่วงนี้พี่ป๊อบทำอะไรอยู่บ้างคะช่วยบอกน้องๆหน่อยค่ะที่รับฟังตอนนี้ช่วงนี้ใช่ไหมครับหลังจากที่ภารกิจต้นปีเนาะทุกๆต้นปีปลายมกราเราก็จะร่วมกันกับหลายๆคอมมิวนิตีเนาะจัดงาน Block Mountain ที่เชียงใหม่นะครับผมก็เสร็จภารกิจนั้นไปแล้วใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเอ่อ knowledge platform ที่ทำต่อเนาะหลังจากที่เราได้คอนเทนต์จากเขาเรียกว่าหลายๆคอมมิวนิตีที่มาช่วยกันแชร์แล้วครับก็ลงแพลตฟอร์มต่างๆก็ค่อยๆ repost ไปเรื่อยๆเพื่อคนที่แบบบางคนไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาที่เชียงใหม่ก็จะได้ติดตามได้รับฟังข้อมูลข่าวสารการอัปเดตไปด้วยก็ช่วงนี้ก็น่าจะเรื่องบอก Mountain ก็จะซาๆลงไปแล้วครับก็จะมีก็กลับมาสู่เขาเรียกว่า productivity ปกติที่ทำนะครับก็คือเรื่องของธุรกิจที่ทำอะครับก็ธุรกิจพวกเครื่องจักร innovation งานซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็มีเรื่องของ food and beverage นะครับขายเบียร์กับพี่ชิด ก็ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่สวมหมวกหลายใบเนาะสวมหมวกหลายใบและหมวกอันไหนที่ชอบที่สุดคะหมวกอันไหนที่ชอบที่สุดเหรอขายเบียร์กับพี่ชิดหรือเปล่าเนี่ยจริงๆถ้าตรงๆเลยนะถ้าหมวกที่ชอบที่สุดคือหมวกพ่อบ้านเลี้ยงลูก อ๋อโอเคโอ้โฮน่ารักมาโอ้คุณพ่อกนะคะลูก4อันเนี้ยคือชอบที่สุดแล้วต้องบอกว่าชอบที่สุดแล้วเพราะว่ามันก็ในช่วง period นี้ด้วยเนาะผมว่าแบบลูกๆกำลังโตครับผมคนโต10กว่าขวบแล้วก็คนเล็กประมาณแบบ5-6ขวบอะไรเงี้ยครับก็คือเขากำลังโตเรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่ได้อยู่กับเขาเนี่ย period ช่วงเวลาช่วงนั้นน่ะผมว่ามันมีความสุขที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้นะครับนอกนั้นก็คือก็แฮปปีกับทุกอย่างที่ยังทำอยู่เพราะว่าบอกตรงๆว่าไอ้ที่ไม่ได้แฮปปีเนี่ยก็คือก็ไม่ได้ทำไปแล้ว ครับค่ะประมาณนั้นพี่ป๊อบย้ายมาอยู่เชียงใหม่ประมาณกี่ปีแล้วคะย้ายมาอยู่เชียงใหม่น่าจะประมาณสัก13-14ปีว้าวครับ13ปีก็คือแบบก็เหมือนคนเชียงใหม่ไปแล้วเนาะเป็นเป็นคนเชียงใหม่ไปแล้วครับไม่ใช่เป็นคนเชียงใหม่แค่สัมมโนครัวประชากรเนาะแต่จริงๆเป็นคนเชียงใหม่ตั้งแต่รู้สึกว่าเราทุกข์ร้อนกับบ้านเมืองเนี้ยนะครับก็จะรู้สึกโฟกัสแล้วก็โดยเฉพาะภรรยาแล้วก็ลูกก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมครับผมว่า
ใดๆที่เรารู้สึกว่าเราทุกข์ร้อนกับพื้นที่ตรงไหนผมว่าเราก็เป็นคนที่นั่นแล้วค่ะก็หลายๆคนนะคะก็อาจจะคุ้นเคยกับพี่ป๊อปนะคะในฐานะที่เป็นคนที่ผลักดันนะคะในเรื่องของบิตคอยน์เรื่องของBlockchain นะคะในประเทศไทยทีนี้เรามาถามพี่ป๊อปดีกว่าว่าอะไรอะที่ทำให้แบบเราสนใจในเรื่องนี้ดีกว่าค่ะย้อนไปตั้งแต่เด็กเลยก็ได้ค่ะย้อนไปตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับจริงๆต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยครับตั้งแต่มัธยมแล้วเนาะนะครับช่วงมัธยมก็เราสนใจคือเราก็เริ่มสนใจเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละผมว่ามันน่าจะฐานมันน่าจะมาจากตรงนั้นนะครับแล้วก็สนใจคอมพิวเตอร์จริงๆก็ถ้ายิ่งย้อนไปตั้งแต่ก่อนที่ใช้คอมพิวเตอร์แบบเพื่อการศึกษาเนาะเพื่อการอะไรก็ใช้เล่นเกมเนี่ยแหละเราก็สนใจเรื่องพวกนี้แล้วเนาะเล่นเกมอะไรเงี้ยก็เป็นอุปกรณ์เกมหลังๆก็เริ่มมาเฮ้ยมันมีแพลตฟอร์มเกมบนคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเราก็เริ่มศึกษาคอมพิวเตอร์แล้วมันก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยนี่ใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมาประกอบกับการศึกษาเนาะเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับเรียนสถาปัตย์เราก็เริ่มใช้พวก AutoCAD ใช่ไหมครับมาเป็นเครื่องมือในการช่วยกันเรียนช่วยกันเขียนแบบในการออกแบบครับทำโมเดล3มิติด้วย 3D Max อะไรประมาณนั้นครับผม ย้อนไปในวัยเด็กวัยที่เรารู้สึกว่าเราชอบเทคโนโลยีมันมีอะไรที่เป็นแบบแรงบันดาลใจบ้างคะเพราะว่าพี่ป๊อปเติบโตที่จังหวัดอะไรคะ กรุงเทพครับแสดงว่าแบบกรุงเทพก็จะเป็นเมืองที่ได้รับอะไรก่อนจังหวัดอื่นอยู่แล้วล่ะทีนี้ลองเล่าหน่อยค่ะว่าแบบมันมีโมเมนต์ไหนที่มัน inspire เรามากๆเลยว่าเฮ้ยเราชอบเทคโนโลยีมันมีโมเมนต์ไหนเหรอผมว่าเราเราว้าวกับสิ่งที่เราเห็นมากกว่านะครับก็คือจริงๆมันถ้าเป็นเด็กเนี่ยเราก็คงว้าวกับเกมแหละใช่ไหมครับมันก็ทำให้เรามี experience อะไรบางอย่างใช่ไหมครับเมื่อไรเราเหมือนกับเราจำลองตัวเองเป็น player อะใช่ไหมครับเราก็จะได้ทำอะไรในสิ่งที่เราอาจจะแบบเฮ้ยทำไม่ได้สนุกสนานมีแอกชันอะไรต่างๆผมมองว่ามันก็เลยเราทำให้รู้สึกเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรามันน่าจะเกิดอะไรใหม่ๆได้นะประมาณนั้นแล้วพอเรามาเริ่มใช้นอกจากแบบเปลี่ยนจาก device เกมธรรมดาแล้วมากลายเป็นแบบ on PC แล้วเราก็เริ่มสนุกกับมันแล้วทีนี้มันเริ่มสนุกตั้งแต่เรื่องของตัว hardware จริงๆชอบเรื่องของการประกอบคอมพิวเตอร์จริงๆตอนเด็กๆนี่เคยประกอบคอมพิวเตอร์ขายด้วยนะประกอบแบบ PC ตั้งแต่อะไรนะไอ้ RAM อะ memory ละแบบ 1,000 บาทอะแบบแรมเมกละนะไม่ใช่กิกนะเมกละนะครับเมกละ 1,000 บาทแบบเสียบเข้าไปในคอมแล้วก็ประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ขายแล้วก็รู้สึกสนุกสนานกับมันว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องมือมันเป็นเทคโนโลยีที่มันน่าจะทำอะไรได้ตั้งหลายๆอย่างนะประมาณนั้นงั้นก็แสดงว่าเป็นกลุ่มคนไทยแรกๆเลยนะคะที่มีความสนใจนะคะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเพราะว่าถ้าเราย้อนไปเมื่อ20ปีที่แล้วอย่างเงี้ยหรือ30ปีที่แล้วอะค่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากใช่ไหมคะเรายังต่อโมเด็มด้วยเสียงตืใช่๊ดเสียงแอดอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะแล้วตอนนั้นน่ะไปเรียนที่ไหนคะพี่ป๊อปตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนเขาจะมีแบบสถาบันคล้ายๆสถาบันสอนภาษาสถาบันสอนคอมพิวเตอร์เนี่ยครับที่เป็นอาคารพาณิชย์เหมือนแบบเรียนนอกโรงเรียนแล้วใช่เพราะเราก็เรียนมหาลัยเรียนจริงๆเราเรียนตั้งแต่มัธยมแล้วนะเราก็เรียนมัธยมก็ไม่ได้มีวิชาคอมพิวเตอร์แต่เราสนใจครับเราสนใจเพราะว่าก็คือมันอาจจะมีช่วงแบบเวลาว่างอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราเริ่มสนใจเราก็เลยเอ๊ะแล้วมันทำอะไรได้มากกว่าเล่นเกมไหมเอาจริงๆนะอาจจะเป็นข้ออ้างที่ขอคุณแม่ซื้อ PC ช่วงแรกๆด้วยว่าเฮ้ย จริงๆเราไม่ได้ซื้อมาเล่นเกมนะมันทำอะไรได้ตั้งหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับทำป้ายโฆษณาด้วยตอนนั้นมันมีโปรแกรมทำแบนเนอร์พรินเตอร์ยังเป็นแบบไอ้อะไรนะ Dotmatic อ๋ออะไรอย่างเงี้ใช่ยก็ทำแบนเนอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกเฮ้ยมันทำอะไรได้หลายอย่างอะคอมพิวเตอร์เราก็เลยค่อยๆเริ่มศึกษาก็เรียนตามสถาบันสอนภาษาเนี่ยก็เฮ้ยสถาบันไอ้นี่ดิอะไรนะเฮ้ยคอมพิวเตอร์ECC อะไรอย่างเงี้ยเออๆๆนั่นแหละๆๆประมาณนั้นที่อนุสาวรีย์เราก็นั่งรถเมล์ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเรียน นั่นแหละเริ่มเรียนตั้งแต่คือเรียนแบบเรียนเยอะมากอะรู้สึกว่าแบบใบประกาศนียบัตรตอนนี้ยังมีอยู่นะเป็นกระดาษเงี้ยเรียนตั้งแต่แบบภาษาเรียนภาษา C ภาษา Pascal อย่างเงี้ยเรียนตอนนั้นยังไม่มี Windows เนาะเป็น DOS ก็เรียน DOS ด้วยว่าDOS ทำงานอะไรติดตั้งอะไรในการหาไฟล์ใน DOS แบบต้องพิมพ์ dir นะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยยังพอจำได้คร่าวๆอยู่ อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เลยเริ่มสนุกสนานกับมันครับแล้วก็พอเริ่มเรียนตอนก่อนเรียนมหาลัยเนี่ยจริงๆเรียนปวชสถาปัตย์ก่อนเนาะเราก็เลยเฮ้ยเรียนไอ้นี่ AutoCAD เรามีคอมพิวเตอร์แล้วนี่เราก็เรียน AutoCAD แล้วก็เอา AutoCAD เนี่ยแหละเอาไปแบบลองเขียนแบบดูเขียนภาพ3มิติดูเรียนอะไรดูอะไรประมาณนั้นก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับ
เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ไปเรื่อยๆครับผมค่ะแล้วอะไรที่ทำให้เราเลือกเรียนสถาปัตย์คะอะไรที่ทำให้เราเลือกเรียนสถาปัตย์เหรอจริงๆผมว่าน่ามาจากคุณพ่อเพราะคุณพ่อเป็นวิศวกรไฟฟ้าแล้วก็แบบก็คุ้นเคยเนาะคุณพ่อก็เป็นผู้รับเหมาด้วยก็ไปติดตั้งไฟฟ้ารับงานก่อสร้างบ้างอะไรบ้างก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับคุ้นเคยเรามีโอกาสได้ไปแบบไซต์งานกับคุณพ่ออะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะก็ก้ำกึ่งมากเลยนะระหว่างการที่จะเรียนปริญญาเนี่ยครับว่าเราจะเรียนคอมพิวเตอร์เราก็ชอบใช่ไหมครับแล้วก็เฮ้ย สถาปัตย์เราก็ชอบอะไรเงี้ยครับแต่เราอาจจะมีจุดเปลี่ยนนิดหนึ่งตรงที่ว่าเฮ้ยเรามองว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเรียนอยู่แล้วเราก็เห็นว่ามันมีสถาบันสอนภายนอกอะไรเงี้ยครับเราเรียนแบบ Non Degree ก็ได้ใช่ไหมครับเป็นเซอร์ทิฟิเคตเป็นอะไรก็ได้แล้วก็เราก็เลยเฮ้ยกระโดดเข้ามาเรียนสถาปัตย์เพราะว่าเราพอศึกษาแล้วสถาปัตย์ต้องมีแบบเหมือนใบประกอบวิชาชีพต้องมีการเรียนแบบเป็นระบบอะไรเงี้ยครับก็เลยงั้นถ้าเราอยากจะประกอบวิชาชีพเนี้ยก็คงต้องเรียนเขาเรียกว่าเรียนหลักเนาะ การศึกษาหลักในมหาลัยเนี่ยก็น่าจะต้องเรียนสถาปัตย์ก็เนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้แบบเข้าไปเรียนในคณะสถาปัตย์มหาลัยรังสิตครับผมแต่ตอนนี้นะคะเราก็เห็นภาพแล้วว่าพี่ป๊อปเนี่ยเป็นคนที่ค้นพบตัวเองได้ตั้งแต่เด็กนะคะเข้าใจตัวเองว่าแบบชอบอะไรนะคะหลังจากนั้นแล้วอะค่ะพอเราเรียนจบทำอะไรแล้วอะไรเหรอคะที่ทำให้เราได้พบเจอกับบิตคอยน์หรือ Blockchain อืมโอ้โฮก็จริงๆก็ยังไม่นานมากเนาะประมาณสักแค่8-9ปีมา8-9นี่เองปีใช่ใช่8-9ปีมานี่เองก็ต้องบอกว่าชีวิตตั้งแต่เรียนจบสถาปัตย์มาเนี่ยก็ทำงานกับสายอาชีพนี้เนาะนะครับก็ทำออกแบบบ้างนะครับแล้วก็มีขายวัสดุก่อสร้างด้วยนะครับก็คือเราก็แบบเหมือนกับเราคุ้นชินกับเขาเรียกอุตสาหกรรมเนี้ยอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเราก็อยู่ในอุตสาหกรรมก่อสร้างมาโอ้โฮมานานเลยแหละประมาณสักโอ้โฮ7-8ปีเลยตั้งแต่เรียนจบน่าจะนานมาก เสร็จปุ๊บก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอภรรยาเนี่ยแหละครับที่กรุงเทพนะครับไปเรียนหลักสูตรหนึ่งด้วยกันนะครับตอนนั้นเริ่มอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยการขายวัสดุก่อสร้างการทำงานเกี่ยวกับอยู่ในวงการก่อสร้างเนี่ยเราเริ่มสำหรับเรารู้สึกเราเริ่มแบบมันเริ่มไม่ท้าทายหรือมันเริ่มไม่ใช่แบบไม่ได้ว่าเราประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วนะครับเราก็เลยไปเรียนหลักสูตรหนึ่งที่ระเบิดไอ้หลักสูตรไอ้ Smart Exporter เป็นเรื่องส่งออกนะครับประมาณนั้นแล้วก็เนี่ยครับน้องอิ่มก็มาเรียนด้วยเอิญก็เลยได้เจอกันเนี่ยครับจริงๆก็เลยทำให้แบบเฮ้ยได้มีโอกาสพอเจอกันเสร็จปุ๊บทีนี้มันไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วมันเป็นเรื่องแบบเฮ้ยการใช้ชีวิตแล้วคุยไปค่ะคุยมาปุ๊บเฮ้ยก็เลยทดลองย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่ดู แล้วเป็นยังไงบ้างคะที่เชียงใหม่ก็ดีครับเชียงใหม่ดีก็ก็อากาศดีแล้วก็ชีวิตก็จริงๆผมมองว่าเชียงใหม่กรุงเทพอะไม่ต่างกันมากเชียงใหม่มันเหมือนต้องบอกว่าเหมือนมันมีความเป็นกรุงเทพนะแต่มันจะแบบ condense อยู่ในจุดๆหนึ่งมันจะมีทุกอย่างแทบทุกอย่างเลยที่กรุงเทพมีแต่เพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าความจำนวนมันอาจจะไม่เท่านั้นเองแต่ผมว่าเรื่องราวหรือว่าสปอตอะไรต่างๆอะที่กรุงเทพมีอะเชียงใหม่มีแทบทั้งหมดเลยค่ะก็ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้สึกว่าต้องปรับตัวอะไรเยอะถูกไหมคะไม่ไม่รู้สึกต้องปรับตัวอะไรมากอาประมาณนั้นครับผมแล้วก็เลยใช้ชีวิตอยู่เนี่ยแหละเราก็ยังอยู่ในเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างอยู่นะอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์อยู่มาที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีโอกาสได้มาทำธุรกิจกับที่บ้านภรรยาก็ทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็มีโอกาสได้ทำโครงการใช่ไหมครับมีโอกาสได้ทำอาคารพาณิชย์ขายอะไรครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของที่ดินนะครับก็ยังค่ะอยู่ในวงการก่อสร้างอยู่นะครับแต่จุดที่ทางคุณฝ้ายถามเนี่ยครับว่าเฮ้ย แล้วอะไรที่มัน inspire ที่ทำให้แบบได้เจอกับBlockchain ใช่ไหมครับหรือได้เจอกับบิตคอยน์เนี่ยก็ตามเนี่ยก็คือมีน้องคนหนึ่งครับน้องที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยแหละเราก็อยู่ในวงการเราก็จะมีเพื่อนเนาะมาอยู่เชียงใหม่ก็จะมีเพื่อนในเชียงใหม่ค่ะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งเขาแบบว่านั่งคุยนั่งกินกาแฟอะไรกันอยู่เนี่ยครับก็เราก็จะมีนัดกินกาแฟกันกลางวันอะไรเงี้ยครับก็นั่งคุยกันน้องเขาบอกว่าเนี่ยน้องเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาต้องแบบว่ากลับไปกรุงเทพด่วนเนี่ยพี่เดี๋ยว วัน2วันเนี้ยผมต้องเอารถตู้จากเชียงใหม่เนี่ยไปที่กรุงเทพด่วนเลยไปขนไอ้เครื่องขุดบิตคอยน์ขึ้นมาเราก็ตอนนั้นเราแบบตรงๆคือ no idea เลยโอ้โฮตอนนั้นไม่รู้เลยก็ยังไม่รู้มาเลยด้วยซ้ำคือเราก็รู้แค่คอมพิวเตอร์แหละเราก็เป็นคนใช้งานไงพีซีโปรแกรมอินเทอร์เน็ตเราก็ใช้ของเราไปใช่ไหมครับเข้าเว็บไซต์ไหนมีเครื่องมืออะไรมี tools อะไรมาใช้งานเราก็ใช้งานไป Photoshop Illustrator อะไรเนาะก็ทำงานเกี่ยวกับ productivity เรามองว่ามันเป็น tools
น้องก็เล่าให้ฟังน้องก็บอกว่าเนี่ยมันมันซีเรียสจริงๆพี่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นก็ไปแล้วก็เลยสุดท้ายเนี่ยเขาก็เอาเครื่องเนี่ยขึ้นมาก็จะมีแบบ accident เรื่องของการเหมืองขุดเขาที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็ย้ายมาที่เชียงใหม่นะครับก็เราก็เลยเริ่มสนใจแล้วไหนๆเดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูหน่อยดิว่ามันคืออะไรมันทำอะไรยังไงได้บ้างประมาณนั้นก็เลยเนี่ยแหละเป็นที่มาของการที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักไอ้ ecosystem เนี่ยที่มันเรียกว่าไอ้ตัว blockchain ecosystem เนี่ยครับว่าไอ้การขุดมันคืออะไรยังไง แล้วตอนนั้นเริ่มศึกษายังไงคะตอนนั้นเริ่มศึกษายังไงเหรอก็จริงๆตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษาอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะคอมพิวเตอร์มาใหม่ๆเราก็ศึกษามีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อะไรเราก็ทดลองเล่นเนาะติดตั้งโปรแกรมอะไรเราก็ลองติดตั้งดูจนเราทำได้ก็พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ตัวไอ้เครื่องขุดเนี่ยมันคืออะไรแล้วโอ้โฮมันซีเรียสมากเพราะสุดท้ายก็คือผมก็มองว่า inspire อีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของความซีเรียสทางด้านธุรกิจเนี่ยแหละเฮ้ย เขาบอกว่าเนี่ยเขาไฟมันดับไปเนี่ยเขาโอ้โฮเงินเขาหายไปตั้งเท่าไรแล้วเขาลงทุนเอาไว้แล้วแบบระยะการคืนทุนเขามันก็จะแบบยืดออกไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยมันทำเงินได้อย่างงั้นจริงๆเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วมันทำเงินได้ยังไงคือเราทำงานเราเหมือนเราขายของเราทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องแบบเฮ้ยมีคนซื้อมีคนจ่ายเนาะแล้วก็เขาจะจ่ายเราเพื่ออะไรใช่ไหมครับเราให้อะไรกับเขาเขาถึงจะจ่ายเราแต่อันเนี้ยเขาเขาเปิดคอมพิวเตอร์อะแล้วเขาก็ได้เงินมาแล้วมันได้มาได้ยังไง เราก็เลยเริ่มศึกษาก็ถามเขาเสร็จปุ๊บเราก็ไปเริ่มไปศึกษาต่อก็หาข้อมูลเนี่ยครับในอินเทอร์เน็ตก็มีแต่ตอนนั้นก็ยังเรื่องของอะไรนะเว็บไซต์เฟซบุ๊กหรืออะไรคอมมิวนิตีก็ยังแบบไม่ถึงขนาดนี้โอ้โฮตอนนี้แบบว่าง่ายมากยิ่งตอนนี้มี ChatGPT นี่คือแบบสบายเลยตอนนั้นคือหาก็ค่อนข้างยากนะครับข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างก็แต่ก็มีกลุ่มที่กรุงเทพเหมือนกันก็โอ้โฮกลายเป็นว่าคอมมิวนิตีบิตคอยน์ Blockchain Crypto เนี่ยโอ้โฮมันมีคนสนใจเยอะขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆเราแค่ไม่รู้เฉยๆผมเชื่อว่าเขาก็มีกันมาตั้งนานแล้วล่ะมีมาเป็น10ปีแล้วล่ะเราเพิ่งมารู้จักเฉยๆประมาณนั้นก็เลยทำให้ก็เนี่ยจุดเนี้ยครับเป็นจุดประกายดีกว่าที่ทำให้เราก็เลยเริ่ม explore ไปเรื่อยๆครับว่าอ้าวแล้ว Blockchain มันทำงานยังไงใช่ไหมครับการเข้าไป contribute network อ๋อเลยได้ค่าฟรีอ๋อนี่ไงถึงว่าสิทำไมเปิดเครื่องขุดไม่ว่าจะเป็น Blockchain อะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือว่า Chain ไหนก็ตามตอนนั้น Ethereum ก็ยังขุดอยู่เลยใช่ไหมครับอ๋อเราไป contribute network ใช่ไหมครับเราไป provide processing power อะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีอะไรเนี่ยมีสิทธิ์ในการปิดบล็อกอะไรก็ตามก็อันนั้นก็ว่ากันไปเรื่อง detail ของแต่ละเน็ตเวิร์กใช่ไหมครับแล้วเราก็ได้ค่าฟรีหรือว่าบล็อก reward ตรงนั้นมานี่ไงเราถึงได้แล้วพอมันคำนวณมันมี return อะไรก็ว่าไปตามสเต็ปอ๋อพอเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยอ๋อเฮ้ยมันมีเน็ตเวิร์กอย่างงี้น่าสนใจนะก็เลยเป็นนั่นแหละครับเป็นการจุดประกายที่ทำให้เราแบบเข้ามาศึกษาเรื่องของตัว ecosystem นี้ครับผม ค่ะก็ไหนๆเราก็มีปรมาจารย์ Blockchain อยู่ในนี้แล้วอธิบายหน่อยให้ชาวบ้านให้คนธรรมดาสามัญเข้าใจหน่อยค่ะว่า Blockchain คืออะไรด้วยภาษาง่ายๆค่ะยากตรงนี้แหละมันยากตรยากนิดงที่ว่าหนึ่งได้ยากตรงนี้ตรงที่จะพูดว่าทำให้เข้าใจคำว่าBlockchain ง่ายๆเนี่ยจริงๆ Blockchain ผมมองว่ามันจะ empower มากนะถ้า Blockchain มันมากับอีกคำหนึ่งคือ Blockchain and Decentralized Ledger นะครับเพราะว่าคือ Blockchain อะคือการเก็บข้อมูลแบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็น Time Series ใช่ไหมครับเก็บเป็นบล็อกเฉยๆเพื่อให้รู้ว่าบล็อกไหนเกิดก่อนบล็อกไหนเกิดหลังนะครับแล้วระหว่างบล็อกมันก็จะมีตัวที่เราเรียกว่า Chain เนาะก็คือ Encryption ตัวหนึ่ง ที่ทำให้แบบไม่มีใครจะการที่จะเปลี่ยนตัวขยับบล็อกเนี่ยอันนี้จะต้องมาจาก A เป็น B B เป็น A เนี่ยมันเปลี่ยนได้ยากเพราะว่ามันมี encryption ตัวนี้อันนี้คือ Blockchain นะครับแต่ผมว่าตัวที่มัน empower Blockchain ที่มันสำคัญมากๆเลยคือ Decentralized Ledger เนี่ยคือการว่าไอ้ Blockchain เนี่ยมันไม่ได้เก็บไว้ที่จุดเดียวเนาะพอมันมีการ distribute ตัว Ledger ออกไปอะครับมันเก็บไว้หลายๆโนดนะครับพอเก็บไว้หลายๆโนดเนี่ยตรงเนี้ยแหละผมว่ามันเป็นพลังที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่ามันจะชิปจากsociety ที่เป็นcentralized society เนี่ยมาเป็น decentralized society เลยก็คือเราไม่จำเป็นต้องฝาก authority เอาไว้กับคนใดคนหนึ่งแล้วทีนี้ทุกคนช่วยกัน verify ทุกคนช่วยกัน validate ประมาณนั้นตรงนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เฮ้ยเราเห็นนะว่า Blockchain มันน่าจะมาถ้าเราได้ใช้ Blockchain มาเป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูล เนาะนอกจากระบบ centralized แบบเดิมแล้วเนี่ยถ้ามันเป็น blockchain and decentralized ledger เนี่ยมันน่าจะสร้าง productivity หรือมันน่าจะสร้างเขาเรียกว่ากระบวนการหรือฟีเชอร์อะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ประมาณนั้น
ก็หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆแล้ว Blockchain มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะแบบเกือบหลายทุกธุรกิจนะคะก็ใช้เรื่องของ Blockchain พอจะอธิบายได้ไหมคะให้ความรู้กับแฟนๆรายการหน่อยว่ามีธุรกิจอะไรบ้างที่เขาใช้ Blockchain กันก็ผมว่าธุรกิจที่ใช้ Blockchain ถ้าเห็นได้ง่ายแล้วก็ adopt กันก่อนเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจไฟแนนซ์การเงินนะครับเพราะอย่างที่คุยกันสักครู่นี้นะว่าเฮ้ย Blockchain เนี่ยมันเหมาะกับเขาเรียกว่าเอ่อเป็นระบบการเก็บข้อมูลที่มันเหมาะกับเขาเรียกกิจกรรมที่มันมี stakeholder เยอะๆใช่ไหมครับแล้วเราเองก็แล้ว stakeholder เยอะๆเนี่ยแล้วแต่ละคนก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่ามีเวตในการโหวต power เนี่ยใกล้ๆกันด้วยก็เลยกลายว่าเฮ้ยแล้วเราจะเชื่อคนใดคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องเชื่อคนใดคนหนึ่งก็ได้เนาะมันก็จะแบบเชื่อเน็ตเวิร์กเอาแล้วก็ทุกคนก็ empower ร่วมกันอะไรประมาณนั้นก็การเงินน่ะครับเหมาะกับอันนี้เวลาเราส่งเงินให้กันบันทึกเงินให้กันใช่ไหมครับก็มีหลายๆหน่วยงานเนาะที่หลายๆแบงก์ที่ก็ใช้ระบบนี้เมืองไทยก็น่าจะช่วง7-8 ปีที่แล้วก็มีเรื่องของตัวไอ้เหมือนเป็นแบงก์การันตีใช่ไหมครับที่หลายๆธนาคารนะครับเป็นหลัก10ธนาคารที่ร่วมกันแล้วก็ทำระบบเรื่องของตัวแบงก์การันตีนะครับแล้วก็ใช้ตัว Blockchain เนี่ยเป็นลักษณะของฐานข้อมูลร่วมกันนะครับทุกคนจะได้เห็นว่าเฮ้ยข้อมูลในเรื่องของแบงก์การันตีที่วิ่งอยู่กับstakeholder หลายๆคนหรือว่ากลุ่มธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยที่ใช้เนี่ยมันมีการทับซ้อนมีการเหลื่อมล้ำกันแบบไหนอะไรยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปดึงข้อมูลจากคนใดคนหนึ่งก็คือใช้ Blockchain เนี่ยแหละเป็นฐานข้อมูลกลางครับผมตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน use case ที่อันนี้เป็นเรื่องของในกลุ่มธุรกิจใช้กันเนาะถ้าเราไม่นับบิตคอยน์นะ ค่ะค่ะก็จริงๆก็เป็นเรื่องใกล้ตัวธนาคารที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้แหละค่ะเขาก็วางด้วยระบบ Blockchain นะคะเอาล่ะต่อไปนะคะเราจะขยับใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่งก็คือแล้วอะไรคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาทำ Block Mountain กันเถอะอืมที่มาของ Block Mountain ใช่ที่มาของ Block Mountain ครับที่มาของ Block Mountain จริงๆมันน่าจะเกิดจาก pain point ตัวเองเนี่ยแหละนะครับอย่างที่บอกว่าพอเราเริ่มสนใจจะศึกษาปุ๊บเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องใหม่ด้วยแล้วก็ช่วงนั้นก็ประมาณสัก8-9ปีที่แล้วที่เราเริ่มศึกษาเรื่องของตัว Blockchain เนี่ยเนาะครับผมก็อย่างที่เล่าให้คุณฝ้ายฟังสักครู่นี้เราคุยกันสักครู่นี้ว่ามันข้อมูลหายากนะครับแล้วก็เชียงใหม่ก็จะมีกลุ่มเนาะมีกลุ่มคนที่สนใจเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นยุคแบบเริ่มมีโอ้โฮ Nomad คุยกันเรื่อง Digital Nomad ในเชียงใหม่เนี่ยแหละคุยเรื่องของตัว Blockchain คุยเรื่อง Crypto ยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคนี้เลย ICO นะครับเริ่มมีการเขาเรียกว่าเครื่องมือที่เรียกว่า Initial Coin Offering นะครับเข้ามาแล้วก็แพร่หลายมีเรื่องนักลงทุนคุยกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากก็จะมีเป็นเหมือน Meet-up เล็กๆนะครับตามร้านอาหารนะครับก็เนี่ยได้เจอเพื่อนได้เจอพาร์ตเนอร์หลายๆคนที่แบบว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็คือตาม Meet-up ของ Nomad เนี่ยครับของทางต่างชาติเนี่ยมีแต่คุณชาวที่ Food for Thought เนี่ยก็ได้เจอกันที่ร้านแกค่ะนะครับก็ร้านแกก็จะเป็นเหมือนกับเขาเรียกบิตคอยน์คอมมิวนิตีเลยมีเครื่องขายบิตคอยน์ด้วยนะมีบิตคอยน์ ATM ด้วยสีเหลืองๆอยู่ที่ร้านแกนะครับไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่เปล่าแต่ตอนนั้นน่ะมีนะครับก็คือก็คือกลายเป็นว่าเราเนี่ยพอเราเริ่มสนใจเราก็พอไปนี่ก็อย่างที่ว่ามันก็มีเรื่องของภาษาอังกฤษมีเรื่องของเนื้อหามีเรื่องของอะไรต่างๆบางทีมันก็ลงลึกเกินไปแต่เราน่ะแทบจะยังเริ่มต้นยังนับ1ยังไม่ถูกเลยตอนนั้นน่ะยังไม่รู้จะไปทางไหนเลย ไปตรงนั้นมันก็จะแบบแอดวานซ์เกินไปนิดก็เลยเริ่มค่อยๆ find out หากลุ่มไปเรื่อยๆก็เจอกลุ่มพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไทยเหมือนกันเนี่ยแหละครับก็เริ่มเฮ้ยก็มีกลุ่มนี้เหมือนกันนะก็มีพูดคุยกันเราก็เลยแบบเฮ้ยค่อยๆเฮ้ยอย่างงั้นเราลองมาพูดคุยกันเรื่อยๆไหมล่ะเหมือนกับอัปเดตกันสักเดือนละครั้งไหมทีนี้ก็เลยแบบเริ่มมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเชียงใหม่ Crypto Community ขึ้นมา แสดงว่าจริงๆเราเริ่มจากเชียงใหม่ครับนะคะเริ่มจากเชียงใหม่เลยครับผมเริ่มจากเชียงใหม่เลยเพราะตอนนั้นก็น้องที่เอาเครื่องขึ้นมาก็เครื่องมาวางที่เชียงใหม่เนี่ยแหละนะครับผมก็คือเริ่มจากเชียงใหม่เลยก็เลยเริ่มทำกลุ่มแบบเชียงใหม่ไอ้ Crypto Community ก็อัปเดตคุยกันเดือนละครั้งแล้วก็คนนี้มีคุยเรื่องขุดตอนนั้นเรา Intent เราเรื่องขุดเนาะขุดยังไงเอ๊ะตอนนี้ไปขุดเหรียญอะไรดีตอนนั้นยังไม่ได้แบบโฟกัสว่าแบบขุดบิตคอยน์อย่างเดียวด้วยนะขุดเหรียญนู้นเหรียญนี้ต้องขุดยังไงดีมีไปดูโปรแกรมอะไรต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับถึงจะทำให้การขุดมีประสิทธิภาพที่ดีอะไรเงี้ย บางคนก็สนใจเรื่องของการเทรดก็มาคุยเรื่องเทรดบางคนสนใจเรื่องของICO มีพรอเจกต์นี้พรอเจกต์นี้น่าสนใจนะก็เหมือนกับมีเวทีในการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับเราก็คุยกันแบบเดือนละครั้งอันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าอันนั้นน่าจะเป็นแบบจุดแรกๆที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเริ่มมีคอมมิวนิตีแบบนี้เนี่ยมันทำให้การเรียนรู้มันเร็วขึ้นเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใหม่แล้วเรื่องใหม่การศึกษาคนเดียวเนี่ยผมว่าเราศึกษาไม่ทันน่ะ
แล้วมันเป็นเรื่องใหม่ที่มันเกิดขึ้น global ด้วยเกิดขึ้นแบบหลายๆจุดในเมืองไทยเลยจีนตอนนั้นจีนก็มี blockchain ชื่อ NEO เนาะจะมี NEO blockchain มี Ethereum มีโอ้โฮมี chain ใหม่ๆเกิดขึ้นมีพรอเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากศึกษาคนเดียวไม่ทันแน่ก็เลยเข้ามาที่คอมมูนะครับตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกมันมีคอมมิวนิตีด้วยนะก็ยังไม่รู้จักคอมมิวนิตีเลยนะแต่ก่อนเนี้ยก็แบบว่า individual มาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนมีคุยพาร์ตเนอร์คอมมิวนิตีมันก็ได้แบบนี้ได้คอมมิวนิตีเชียงใหม่กรุงเทพก็มีนี่เราก็เลยเริ่มไปจอยคอมมิวนิตีที่กรุงเทพ กรุงเทพนี้อยู่ที่ไหนคะตอนนั้นไปจอยกับกลุ่มไปจอยกับน้องคิมเนี่ยน้องคิม DeFi Daddy กลุ่มที่ตอนนี้เป็น Cryptomine ครับตอนนั้นก็เป็นกลุ่ม Bitcoin Addict เนาะเขามีจัด Meetup เหมือนกันเราก็มีกลุ่มนี้ด้วยนี่เราก็เข้าไปแจมเข้าไปฟังก็เริ่มรู้จักกันแล้วก็เริ่มพอรู้จักเขาทีนี้ก็เริ่มแบบเนี่ยเราก็บอกเชียงใหม่เนี่ยเรารู้จักคนนี้นะเดี๋ยวเชิญคนนี้มาพูดก็เลยเริ่มเชิญคุยกันมาพูดบ้างเหมือนมาเป็น guest กันตอนนั้นก็ยังเป็นแบบ ยังเป็น Meetup อยู่เลยนะยังไม่ได้มีใครเป็นเจ้าภาพอะทุกคนก็แบบไปเจอกันตรงเขาเรียกว่าเป็นฟิตเนสตรงสันติธรรมอะครับฟิตเนสใหญ่ๆเลยนะแล้วเจ้าของฟิตเนสเหมือนเขาทำเหมืองด้วยแหละแล้วเขาก็แบบ contribute พื้นที่ให้ว่ามาสิก็มาใช้เลยก็เป็นร้านกาแฟเขาเราก็ใครมาก็นั่งกินกาแฟไปแล้วก็คุยกันแล้วเราก็เชิญคนนี้อยากพูดเรื่องอะไรคนนั้นอยากพูดอะไรก็จะมีกลุ่มกลุ่มเฟซบุ๊กกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับก็ contribute กันไปแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มรู้จักคอมมิวนิตีที่กรุงเทพ ทีนี้มันก็แบบเหมือนเน็ตเวิร์กเราก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะเริ่มความรู้เราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆทีนี้ก็เริ่มอยากจะศึกษาเยอะขึ้นแล้วทีนี้ไปต่างประเทศแล้วไปไปไปที่ไหนคะประเทศแรกที่เราไปประเทศึกษาศแรกที่ไปเลยเนี่ยคือสิงคโปร์อ๋อค่ะค่ะงานบิตคอยน์สิงคโปร์ตอนนั้นแบบว่ากัดฟันมากเป็นยังบัตรไงบ้างบัตรบรรยากาศด้วยหมื่นกว่าบาทอะบัตรแพงแพงมากมากบัตรแพงค่าเครื่องบินก็แพงบัตรแพงแต่แบบค่ะเรารู้สึกว่าเราสนใจแล้วเราอยากจะก็เดี๋ยวเอาไหนๆก็ไหนๆเราก็ลองไปให้มันลึกๆดูหน่อยสิว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังก้ำกึ่งนะว่า Crypto Blockchain หรือบิตคอยน์ก็ตามตกลงมันเป็นเทคโนโลยีหรือมันเป็นแบบบางคนก็พูดว่ามันเป็นสแกมไหมมันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ไหมครับก็ทางบ้านก็ยังเดาๆอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยว่าว่าไปทำอะไรอะไรเงี้ยแต่เราศึกษานะเราอยากรู้เราก็ไปเลยอินโดนีเซียก็ไปเกาหลีก็ไปฮ่องกงญี่ปุ่นตอนนั้นมีอะไรเราก็พยายามไปถึงอเมริกาก็มีงานนะตอนนั้นก็ไปถึงนั่นเลยอเมริกาก็ไปอะไรอย่างงี้ก็บินไปเพื่อเราอยากรู้เราก็ไปใช่ไหมครับแต่เราก็พอตกผลึกอะไรได้บางอย่างแล้ว ใช่ไหมครับเราก็มองว่าเห็นว่าการจัดคอนเฟอเรนซ์แบบเนี้ยมันดีนะคนที่มีความสนใจร่วมกันได้มาเจอกันคนที่ไม่รู้ก็ได้มารู้ได้มาถามได้มาคุยได้มาเน็ตเวิร์กกันได้มาอะไรกันแล้วทำไมโอกาสอย่างงี้มันไม่มีในในไทเมืองไทยยใช่ไหมบ้างล่ะอาใช่ไหมครับค่ะก็มีการพูดคุยกันครับกับกลุ่มเนี่ยแหละครับน้องคิมกับกลุ่มตอนนั้นมีคุณต้น Bitkub ค่ะด้วยมีหลายๆคนเลยครับช่วยกันคอมมิวนิตีใน ทั้งส่วนมากก็เป็นกรุงเทพเนี่ยแหละเชียงใหม่ก็จะมีทางกลุ่มเราเนี่ยแหละที่ลงไป contribute นะครับแล้วก็จากหลายๆภูมิภาคก็มาร่วมกันจัดงานตอนปี2018มั้งปลายปี2018ชื่องานBlockchain Thailand Genesis อยู่จัดที่ไหนคะตจัดที่อนปีแรกกรุงเทพเลยครับจัดที่ KX ค่ะ KX อยู่ตรงฝั่งธนบุรีอะครับค่ะก็เป็นตึกของน่าจะเป็นตึกของมบางมดค่ะนะครับผมก็จัดงานกันที่นั่นนะครับโอ้ตอนนั้นคนมาก็โอ้โฮเป็นพันคนเหมือนกันว้าวเยอะเราก็มากโอ้โฮคนมีความสนใจเยอะก็คุยกันเรื่องแบบบิตคอยน์ Crypto Digital Asset ประมาณตอนนั้นก็ช่วงนั้นก็เริ่มจะมีพรกสินทรัพย์ดิจิทัลเริ่มมีหน่วยงานอะไรก็เข้าร่วมด้วยเราก็รู้สึกมันก็รู้สึกเริ่มรู้สึกว่ามันเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่คนน่าจะพูดถึงนะประมาณนั้นครับนี่ก็เป็นจุดประกายเลยครับที่ว่างั้นบ้านเราอยู่เชียงใหม่อะเราก็แบบงั้นต้นปีเราก็ตอนแรกก็แค่ชวนกันมาเที่ยวเชียงใหม่นะเราก็เริ่มรู้จักเพื่อนเยอะเลยเนาะจัดงานมาเที่ยวเชียงใหม่กันแล้วก็ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็จัดงาน meet up เล็กๆกันดูไหมใช่ไหมครับเราก็จริงๆเราก็จัด meet up อยู่แล้วแต่ช่วงนั้น meet up ของทางกลุ่มเชียงใหม่ Crypto เนี่ยมันก็ยังแบบเหมือนกับเริ่มซาๆไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ยังแบบเหมือนไม่ค่อยมีคน contribute เท่าไรใช่ไหมครับเราก็เลยมาจัด Block Mountain เลยนะครับตอนนั้นก็จัดที่ออฟฟิศแล้วก็ที่โครงการที่ทำอะครับโครงการ V Community อันนั้นเป็นข้างๆมหาลัยพายัพ เราก็ต้องเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนอะเราเนาะใกล้ๆเลยเออก็กะว่าชวนกันมานั่งกินกันคุยกันค่ะสนุกสนานเนี่ยแหละเพื่อนมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ชวนน้องๆในออฟฟิศแล้วตอนนั้นก็เริ่มทำบริษัทซอฟต์แวร์เฮาส์แล้วน้องๆในออฟฟิศแล้วก็เริ่มชวนกลุ่มคนในเชียงใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพหรือคนแล้วเรารู้จักอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าอยากแชร์เรื่องนี้ให้เขาฟังไหนๆก็มีคน
มีผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยตั้งตอนนั้นขึ้นมากันตั้ง7-8คนน่ะตอนแรกชวน7-8คนแต่หลังๆโอ้โฮน่าจะขึ้นมาเกือบ20คนนะค่ะแล้วครับ ตอนนั้นเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับBlock Mountain ที่เชียงใหม่ครั้งแรกเงี้ยครั้งแรกเลยเมื่อต้นปี2019เอ่อตอนแรกกะว่าจะจัดมาสัก100คนเตรียมที่ในออฟฟิศไว้100คนคนมา400คนเตรียมคนมาเต็มสวนที่ตรง V Community เลยเขามา400คนก็เลยรู้สึกเฮ้ยคนให้การสนใจเยอะดีแต่ว่าตอนนั้นก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องของ ICO มีเรื่องของการลงทุนมีเรื่องของ speculate มีเรื่องของอะไรด้วยเนาะใช่ไหมครับแต่ว่าเซสชันเราก็จะไม่ค่อยมีเรื่องของการเทรดเรื่อง speculate อะไรมากเท่าไรนัก นะครับแต่ว่ากลับกันกับมีผมก็เลยกะว่าเลยชวนเรื่องของหน่วยงานเข้ามาด้วยแล้วมีกลตส่งเจ้าหน้าที่มาด้วยนะครับก็เราเชิญเข้ามาเขาหรือว่าเขามาเราอาเชิญเขาเลยครับเราค่ะเชิญเขามาให้ความรู้เพราะตอนนั้นเริ่มมีพรกสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็เชิญเขามาให้ความรู้จริงๆเราแค่อยากจะ represent ให้คนเชียงใหม่เนี่ยแหละหรือคนในภาคเหนือเห็นว่าเทคโนโลยีเนี้ยหรือเวฟที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยเรื่องของ Digital Asset ไม่ว่าจะเป็นBlockchain บิตคอยน์หรือ Crypto อะไรก็ตามเนี่ยมันมันเริ่มมีการพูดถึงในหน่วยงานภาครัฐแล้วนะมีการคุ้มครองมีการควบคุมมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั้นเชิญ BOI มาด้วยเชิญ DEPA มาด้วย DEPA จากส่วนกลางก็มานะครับก็เนี่ย DEPA เนี่ยน่าจะเป็นต้องบอกว่าเป็นทั้ง In Cash และ In Kind Sponsor ท่านแรกเลยนะครับจะเป็น In Cash ท่านแรกเลยที่ทำให้เราแบบสามารถที่จะแบบจัดงานนี้ได้เพราะตอนนั้นก็ต้องมีแบบเพราะงานปีแรกอะ เราเราเก็บบัตรเราไม่ได้เก็บบัตรเลยเพราะเราก็ไม่รู้จะเก็บบัตรยังไงไม่รู้เราก็เอ๊ะก็ฟรีแล้วกันอะไรเงี้ยเราก็แบบลองถามๆดูว่าคนนู้นเอาขนมมาอะไรมาก็มาช่วยๆกันแล้วกับเดปป้าเนี่ยจะเป็นแบบ host สปอนเซอร์หลัก host แรกของเราเลยนะครับ โอ้โฮน่ารักมากๆเลครับยนะคะ ประ DEPA มาณนั้นเอครับผมอก็เนี่ยครับก็เลยเป็นการจุดประกายให้เกิดแบบเขาเรียกว่า Block Mountain ในปีแรกตรงปี2019จริงๆก็เพื่อความรู้เนี่ยแหละครับเพราะเราคิดว่าเหมือนเรารู้อะไรมาเราก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องญาติๆเรารู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะประมาณนั้นแล้วก็เผื่อบางทีไปฟังอะไรมาเรื่องการลงทุนเรื่องของสแกมเรื่องของแชร์ลูกโซ่มาก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันคนละมุมกันนะ มุมของเทคโนโลยีมันมีแบบนี้นะ เขาเอาเทคโนโลยีเนี้ยไปทำอะไรกันบ้าง เขาเอา Blockchain ไปทำอะไรบิตคอยน์เกิดมาเพื่ออะไร ซึ่งต้องบอกว่าบิตคอยน์เป็นเซสชันแรกของบิตคอยน์101เนี่ยเป็นเซสชันแรกของ Block Mountain ในปีแรกเลยนะครับเพราะตอนนั้นก็เริ่มให้ความสนใจแล้วเราก็อยากรู้เราก็แค่เนี่ยจัดเซสชันตามที่เราอยากรู้เนี่ยแหละก็ขอให้เพื่อนเล่าให้ฟังครับผถ้าม ถ้าเราย้อนไปเมื่อ7ปีที่แล้วเนี่ยบิตคอยน์หรือว่าCrypto อะค่ะมันก็ยังมีความภาพลักษณ์ของมันน่ะค่ะมันก็ยังเป็นสแกมอยู่ตอนนั้นเนี่ยเราดีลกับสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างคะเราดีลกับสิ่งเหล่านี้ยังไงเหรอเพราะว่าดีลกับคนที่อาจจะแบบมองเราอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆต้องบอกว่าเราเราแอบมองว่าจริงๆตัวเราเองเนี่ยผมไม่ได้แบบ represent ตัวเองเรื่องแบบบิตคอยน์มากขนาดนั้นแต่เรามองเรื่องของตัว Decentralized Network เรื่องของตัว Blockchain เรื่องของเทคโนโลยีมากกว่านะครับว่าเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เริ่มพูดถึงเรื่องของแล้วถ้ามันมีเงินที่มัน Decentralize มันจะเป็นยังไงนะก็ว่ากันเรื่องบิตคอยน์แต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่มีบิตคอยน์อย่างเดียวมันก็สามารถใช้เทคโนโลยีในการทำอย่างอื่นได้พอเราพูดหลายๆมุมเนี่ยเราเองเลยไม่ได้โดน pressure เรื่องนี้มากแต่ก็จะมีคนถามครับว่าสุดท้ายก็คำว่าบิตคอยน์มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับมันก็ spark ขึ้นมาเนาะพอพูดถึงเรื่องนี้คนก็ถามเรื่องบิตคอยน์เอ๊ะบิตคอยน์มันเอาไว้ฟอกเงินไม่ใช่เหรอบิตคอยน์มันเอาไว้เขาเรียกมีใช้แต่ในกลุ่ม ที่แบบว่าtransaction ที่มันไม่ถูกต้องไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยที่จะ blind transaction ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยแต่เฮ้ยเราบอกลองศึกษาดูจริงๆเนี่ยการโอนด้วยบิตคอยน์จริงๆน่าจะเสี่ยงกว่าโอนด้วยใช่โอนจ่ายเงินด้วยเงินสดนะอะไรค่ะเงี้ยมันมี transaction นะมีอะไรนะอะไรประมาณนั้นก็เลยบอกว่าเราก็ดีลกับเรื่องพวกนี้แบบต้องค่อยๆอธิบายครับแล้วก็เราก็พยายามพอเราจัดงานเนี่ยมันก็เหมือนเราเปิดหน้าเนาะเราบอกเราเปิดหน้าแล้วมีหน่วยงานราชการมาด้วยอะไรมาด้วยเราก็มองว่าเฮ้ย ก็เนี่ยเราทำทุกอย่างบนโต๊ะเนี่ยบนกระดานเนี่ยทุกคนก็มามองว่าทุกคนมาเรียนรู้ร่วมกันผิดถูกยังไงก็ว่ากันบนโต๊ะใช่ไหมครับจะผิดยังไงก็บอกกันคุยกันเตือนกันจะถูกยังไงก็จะได้เดินแล้วก็ใช้งานมันไปร่วมกันมันก็จะได้เอาเทคโนโลยีเนี้ยมาสร้าง productivity ต่อไปในอนาคตได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินที่มีบิตคอยน์เป็นตัวนำใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นเรื่อง infrastructure ที่มันมีเรื่องของ Blockchain กับ Decentralized Ledger หรือ Smart Contract หรืออะไรต่างๆ มากมายเลยที่มันสามารถที่จะมา add on ระบบเน็ตเวิร์กอินเทอร์เน็ตแบบเดิมได้
ค่ะก็ ประมาณ Block Mountain ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่7แล้วใช่ไหมคะ8ครับปีที่8 8แล้วนะคะแล้วที่ก็ผ่านมานะที่ผ่านมาใปี8ช่ใช่ครับๆค่ะก็อ่าคืองาน Block Mountain เนี่ยเชื่อว่ามันเป็นงานที่ทำให้พี่ป๊อปอะค่ะได้มีโอกาสร่วมงานกับรัฐบาลหลักที่หลากหลายภาคส่วนเนาะก็เลยอยากจะถามว่าในมุมมองของพี่ป๊อปอะค่ะการเข้าใจหรือว่าอ่าการรับรู้อะค่ะของรัฐบาลไทยเนี่ย อยู่ในระดับไหนแล้ว เพราะว่าต้องยอมรับว่าอ่าเราอยู่ในจุดที่เรา adoption ถูกไหมมันเป็นช่วงเริ่มต้นน่ะค่ะดังนั้นน่ะไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลของเราอะค่ะเข้าใจหรือว่ายอมรับกับสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างผมว่าต้องแยกเป็น2ส่วนเนาะผมว่าเรื่องขององค์ความรู้ในระดับบุคคลหรือระดับองค์กรเนี่ยผมว่าหลายๆหน่วยงานนะครับมีหน่วยงานหรือมีบุคคลหรือมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านBlockchain หรือบิตคอยน์เนี่ยหลายๆหน่วยแล้วรู้เยอะด้วยแล้วเก่งผมว่าเก่งนะครับผมว่าไม่ว่าเราจะทำงานกับหน่วยงานอาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็ได้ครับเป็นกลุ่มส่งเสริม เนาะส่งเสริมอาจจะเป็นกลุ่มของทางไม่ว่าจะเป็นDEPA หรือไม่ว่าจะเป็นทาง NIA ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นกลุ่มส่งเสริมนะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มกำกับดูแลนะอาจจะมีเรื่องของทั้งกลตและแบงก์ชาติซึ่งเขามีหน้าที่ทั้งส่งเสริมและกำกับดูแลกำกับดูแลจะเป็นเรื่องสำคัญนิดหนึ่งเนาะโดยเฉพาะกลตเนี่ยครับที่เข้ามากำกับดูแลเรื่องของการลงทุนของผู้ลงทุนรายย่อยใช่ครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างสำคัญ นะครับเพราะว่าเราพูดถึง Digital Asset พูดถึงบิตคอยน์หรือพูดถึง Crypto เนี่ยส่วนมากต้องบอกว่าส่วนมากเลยคนก็จะพูดถึงเรื่องของการเก็งกำไรการเทรดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการสื่อสารณปัจจุบันผมยังเชื่อว่าเกินครึ่งก็ยังคุยกันเรื่องนี้อยู่ Interest แรกๆของคนที่เข้ามาก็ยังเข้ามาด้วย Interest ตรงนี้อยู่ซึ่งตรงเนี้ยมันค่อนข้างสำคัญมากในการกระจายความรู้ในการส่งเสริมความรู้ซึ่งหน่วยงานทั้ง3-4หน่วยงานที่เอ่ยขึ้นมานะครับเขาก็มีกลุ่มคนแล้วก็มีการสื่อสารในแง่ขององค์กรนี้ที่ให้ภาคประชาชนนี่มีความรู้นะครับกลตเองเนี่ยก็พยายามออกกฎออกระเบียบอะไรมาซึ่งจริงๆเนี้ยมันก็กลายเป็นคุ้มครองคนที่คนที่ยังไม่รู้อะนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมคนที่รู้แล้วดูแลตัวเองได้ผมเชื่อว่าเราก็มีเวย์ในการดูแลตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าผมเชื่อว่ามันมีอีกเยอะมากนะครับอีกหลายคนมากเลยที่ไม่รู้และ no idea เลยคือเรามองตัวเราเองที่เราย้อนกลับไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ยัง no idea กับเรื่องนี้อยู่เลยซึ่งผมเชื่อว่าก็จะมีคนแบบผมเนี่ยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยอีกเยอะมากแล้วก็ถ้าเกิดไม่รู้เลยเนี่ยไม่รู้เท่าทันตัวเทคโนโลยีตัวนี้เลยเนี่ยจะไม่มีคนมาคอยช่วยควบคุมให้เนี่ยก็อาจจะนั่นแหละครับก็ไปอยู่ในวงจรของสแกมวงจรของแชร์ลูกโซ่ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าหน่วยงานไทยทันสมัยมากยกตัวอย่างที่เพิ่งได้ร่วมงานกับทางธปทอะครับ Sandbox ตรงเนี้ยแอดวานซ์มากอยากให้เล่านิดหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่แอดวานซ์มากใช่เป็นเรื่องใหม่แล้วก็เกิดขึ้นในปีนี้ด้วยนะคะครับค่ะครับช่วยเล่านิดหนึ่งค่ะที่เขาบอก Sandbox ที่มีโอกาสได้ร่วมกับธปทเนี่ยเป็นจริงๆเป็นเฟส2แล้วเฟสแรกมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วน่าจะ2ปีที่แล้วนะเฟสแรก2ปีที่แล้วน่าจะมีสัก3-4บริษัทเนี่ยนะครับได้มาแล้วก็เฟสนี้จะมี8บริษัทนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของตัว Programmable Money กับพวก Stablecoin ต่างๆที่ให้เอกชนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยอะครับก็คือทำ Sandbox ขึ้นมาเป็น Sandbox พรอเจกต์ขึ้นมาซึ่งมันสามารถที่ทำให้เราเนี่ยสมมุติเราอยากจะดีไซน์ Ecosystem อะไรที่มันเป็นระบบปิดก็มาดีไซน์บน Sandbox นี้ใช่ไหมแล้วก็โพสต์เรื่องของ Stakeholder ต่างๆที่จะเข้าไปใช้ใน Sandbox เนี่ยครับเพื่อจะได้ลองทดลองดูครับว่าเฮ้ย Programmable Money Stablecoin Crypto หรือแม้กระทั่งBitcoin Blockchain เองก็ตามเนี่ยพอมันเอามาใช้ในกิจกรรมอะไรที่เราสนใจเนี่ยใช่ไหมครับแล้วมันเวิร์กไหม มันมีข้อดีข้อเสียยังไง โดยที่ Sandbox เนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกับ Sandbox เหมือนกระบะทรายเนาะมันก็จะจำกัดความเสียหายเอาไว้ใน Ecosystem ถ้าเกิดมันเวิร์กแล้วมันสามารถแอปพลายแล้วมีประโยชน์ได้จริงเนี่ยเราก็จะได้มาคุยร่วมกันแล้วเฮ้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปปิดกั้นมันนี่ใช่ไหมก็ออกมาเป็นกฎหมายก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะมาเป็นกฎหมายแล้วก็มีโอกาสที่จะสามารถให้เราทำตรงนั้นได้อะไรประมาณนี้ผมว่าตรงนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ถ้าใครสนใจเรื่องของตรงเนี้ยก็สามารถแอปพลายได้หรือว่าแบบว่าใครไม่อยากแอปพลายแต่อยากจะมาแบบร่วมสนุกด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาทดลองด้วยก็จริงๆพูดคุยกันได้นะครับก็เราก็เองก็เปิดทาง On Platform เองก็เปิดว่าเฮ้ยก็เข้ามาลองมาช่วยกัน implement หรือใครคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะทำอะไรยังไงได้มีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยกันซัปพอร์ตก็ยินดีครับผมเพราะว่าอย่างไหนๆเราก็ได้สัญญาตรงนี้มาแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมีโอกาสเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันประมาณนั้นในมุมที่เราสนใจ
งั้นก็แสดงว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็แบบเปิดโอกาสใช่ไหมคะก็คือเปิดรับกับสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วนะคะก็ใช่เป็นสัญญาณที่ดีนะคะครับ แล้วแซนด์บ็อกซ์นี้จะไปแอพพลายที่ไหนบ้างคะจังหวัดไหนยังไงบ้าง Sandbox นี้เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ขอบเขตเรื่องของตัวจังหวัดเนี่ยเราไม่ได้มีขอบเขตแต่ของเราpropose เราเนี่ยไปที่เรื่องของการเขาเรียกว่าช่วยในการบริหารจัดการทุนวิจัยนะครับของหน่วยงานNIA หรือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับผมก็เหมือนกับเป็นการtrack and trace เรื่องของการใช้งบประมาณวิจัยนะครับว่าใช้ได้ตรงกับวัตถุประสงค์ไหมนะครับผมเพราะที่ผ่านมาถ้ามันเป็นเงินสดเนี่ยมันอาจจะยังtrace back กลับไปไม่ได้แต่นี่คือถ้าเป็นเราใช้ตัวเขาเรียกว่าเราจะ issue ตัว programmable money ที่เป็นstablecoin ขึ้นมา1อันแล้วก็ peg ด้วยทุนวิจัยเลยสมมุติว่าเรามีทุนวิจัยกรอบทุนวิจัยที่มาใช้สมมุติประมาณสัก100,000,000 บาทเราก็แบบว่า mint ตัว stablecoin มา peg นะครับ100,000,000โทเค็นเหมือนกันแล้วก็แทนที่จะใช้ตัวเงินตรงเนี้ยในการโอนจ่ายเป็นระบบธนาคารปกติก็ใช้ตัวโทเค็นในการวิ่งในระบบ Blockchain เพื่อจะได้บันทึกข้อมูลได้ครับว่าตัว Blockchain เนี้ยมันวิ่งไปที่ wallet ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็แต่ละ wallet เนี่ยก็ให้ stakeholder แต่ละคนมา whitelist เอาไว้ก็ KYC เอาไว้เราจะได้รู้เรื่องของกับการหมุนเวียนของตัวเงินนะครับว่ามันไปตรงตามวัตถุประสงค์ที่งานวิจัยนั้นกำหนดเอาไว้จริงไหมประมาณนั้น ค่ะนั่นหมายความว่างานวิจัยนักวิจัยท่านนั้นที่ได้รับเงินเนี่ยจะต้องแปลงเงินจากโทเค็นเป็นเงินบาทอีกทีถูกไหมคะใช่ครับผมหลังๆก็จะมีการ realize เงินซึ่งจริงๆเนี่ยตัวระบบการ realize เงินเนี่ยเราในดีไซน์ของระบบเนี่ยจะมีการ realize เงินโดยอัตโนมัตินะเพราะสุดท้ายเนี่ยตอนที่บัญชีของซัปพลายเออร์แล้วกันเนาะที่จะ provide ตัวสินค้าตรงนั้นให้นักวิจัยเนี่ยนะครับก็ตอนรับเนี่ยไม่ได้รับคือโดยการบันทึกเนี่ยมีการรับเป็นโทเค็นก่อนแต่จะ realize เงินเลยก็คือเขาไม่ได้ถือโทเค็นแหละแต่โทเค็นเนี่ยเป็นตัวแค่เป็นตัวบันทึกไว้เฉยๆนะครับแล้วก็เงินก็จะออกมาเป็นเงินบาทเข้าบัญชีเขาเหมือนปกติเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่า as usual เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานในฝั่งของซัปพลายเออร์เลยซัปพลายเออร์ไม่รู้เลยแต่ว่าเบื้องหลังเองเนี่ยอย่างที่คุณฝ้ายเคยพูดว่าเฮ้ยธนาคารเขาก็มีการใช้ Blockchain อยู่แล้วจะเป็นการใช้ Blockchain โดยที่เราแบบไม่รู้เลยว่าเราใช้ Blockchain เหมือนที่เราใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราเล่น LINE เนาะเราก็ไม่รู้เลยไม่ต้องรู้ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตอะประมาณนั้น นั่นหมายความว่าถ้าเราแอพพลายระบบนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการคอร์รัปชันอะไรต่างๆได้ถูกไหมถามว่าช่วยลดได้ไหมคือมัน trace back ได้มากกว่ามัน trace back ได้ว่าเงินเนี่ยมันปลายทางมันไปถูกใช้ตามวัตถุประสงค์ทำ vendor ปลายทางเงินจะไม่ได้กองอยู่กับนักวิจัยคนเดียวนะครับมันก็จะทำให้การ fraud เนี่ยมันก็จะยากขึ้นมันก็ยากขึ้นเพราะแต่ก่อนเนี่ยมันก็คืออยู่ที่คนคนเดียวเนาะอย่างที่บอกมันเป็น centralize เนาะแต่ตอนเนี้ยเงินมันถูก distribute ไปแบบ real time เลยใช่ไหมครับมันก็ทำให้ถ้าจะไป fraud ก็ต้องไป fraud หลายๆจุด และยิ่งจำนวนจุดมากมันก็อาจจะทำให้ใช้พลังงานในการ fraud ค่ะ ได้ต้องใช้พลังงานมากขึ้นอะใช่ครับผมใช่ครับกำลังจะชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าจริงๆแล้วอะค่ะระบบ Blockchain หรือบิตคอยน์หรืออะไรก็ตามอะค่ะมันมันดีตรงที่ว่าทุกคนสามารถ track transaction ต่างๆได้นะคะดังนั้นน่ะเวลามีคนบอกว่าเฮ้ยใช้ฟอกเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันมันไม่น่าใช้ฟอกเงินได้เพราะว่ามัน track หาtransaction นั้นได้อะค่ะถ้าใครจะฟอกเงิน ก็น่าจะใช้แคชมากกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยใช้มันทิ้งร่องทิ้งรอยได้ เออเพราะว่ามันคือการทิ้งร่องทิ้งรอยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะแบบ scammer อะค่ะไม่น่าที่จะเลือกใช้เทคโนโลยีนี้เนาะผมว่าช่วงแรกๆที่เขาใช้กันเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะยังไม่มีใครรู้ว่ามันทิ้งร่องรอยไว้ขนาดนี้นะแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยมันก็ส่งได้แบบส่งได้เร็วเนาะแล้วก็ส่งได้แบบว่าไม่ต้องบัญชีมันไม่ต้องยืนยันตัวตนใช่ไหมครับถ้าพูดถึงแบบบิตคอยน์ในยุคประมาณแบบ7-8 ปีแรกๆเลยช่วงที่แบบว่ายังอยู่ใน adoption ที่เป็นเรื่องของ adoption ในกลุ่มคนเล็กๆหรือในกลุ่มของที่อาจจะซื้อของในดาร์กเว็บซื้อของในอะไรอยู่ประมาณนั้นใช่ไหมครับก็มีการแอพพลายตรงนั้นเพราะว่ามันไม่ต้องใช้บัญชีธนาคารที่มีการ KYC ใช่ไหมครับก็ใช้แอดเดรสของบิตคอยน์โอนได้ก็ผมว่าโดย property นั้นน่ะมันจริงมันเป็น property ที่ดีของเงินนะแต่เพียงแต่ว่าการเอาไปประยุกต์ใช้มันเอาไปประยุกต์ใช้กลุ่มที่เอาไปประยุกต์ใช้มากกว่าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าพอมาเป็นยุคสมัยนี้ที่มันเป็นเขาเรียกว่า national state adoption เป็นยุค corporate adoption เนี่ยผมว่ากลุ่มคนที่มาใช้ก็เป็นกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ย เอา property เดียวกันเนี่ยแหละแต่เอามาใช้ในอีกมุมหนึ่งซึ่งทีนี้มันกลายเป็น network effect มันโอ้โฮกระจายเยอะมากแล้วก็เนี่ยมันก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับบิตคอยน์ค่ะ
ก็เนี่ยกำลังจะเข้าเรื่องของบิตคอยน์แล้วนะคะก็อ่าอยากจะถามเรื่องของการออมดีกว่าทำไมพี่ป๊อปถึงเลือกออมนะคะในบิตคอยน์คะเลือกออมในบิตคอยน์ใช่ไหมครับจริงๆเรื่องออมในบิตคอยน์เนี่ยตั้งเป็นชื่อบริษัทเลยนะบริษัทที่เขาเรียกว่า Hand on อยู่เนี่ยที่ได้ Sandbox กับธปทก็ชื่อบริษัทออมแพลตฟอร์มบริษัทที่รันBlock Mountain ก็ออมแพลตฟอร์มประมาณนั้นเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการออมมันเป็นพื้นฐานของอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับเราออมได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้าง productivity เหลือใช้ได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมก็เมื่อไหร่ที่เราสร้าง productivity เหลือใช้เนี่ยมันก็ต้องเก็บออมใช่ไหมครับแต่ที่ผ่านมาเราอาจจะแบบไม่ได้มีเครื่องมือในการถ้าพูดถึงกลับไปย้อนไปไกลๆเลยเนี่ยเครื่องมือในการเก็บออมแทบจะไม่ค่อยมีเลยใช่ครับน้อยมากเราคงไม่สามารถเก็บออมด้วยเก็บเป็นสมมุติเราปลูกผักเราคงเก็บด้วยผักไม่ได้เนาะมันก็ต้องหา medium of exchange อะไรขึ้นมาประมาณนั้นซึ่งถ้าเราระยาวเลยนะเราระยาวมากก็ต้องบอกว่า สุดท้ายเราก็มาเจอ medium of exchange อย่างหนึ่งที่เนี่ยแหละครับหรือว่า store of value อย่างหนึ่งที่มันคือเหมือนที่มันเรียกว่าบิตคอยน์เนี่ยแหละนะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้เราก็ store ด้วยเงินบาทเราก็เห็นแล้วว่า store เงินบาทมาถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วเราเก็บเงิน1,000,000 บาทเนี่ย purchasing power 1,000,000 บาท10 ปีที่แล้วกับตอนนี้มันช่างต่างกันเหลือเกินใช่ไหมครับทำไมมันไม่เหมือนเดิมล่ะเราไม่ได้มองว่ามันต้องมากกว่าเดิมนะมันแค่ store of value มันเอาไว้ให้เหมือนเดิมก็พออะไรเงี้ย ซึ่งพอเรามาเจอบิตคอยน์เนี่ยแล้วเรามาเข้าใจคุณสมบัติของ Store Value ที่ดีคืออะไรบ้าง1 2 3 4เนาะประมาณนั้นก็ทำให้เรามองว่าเฮ้ยบิตคอยน์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของตัวแอสเซตที่เราเก็บเอาไว้เก็บ Store Value ของเราก็ต้องบอกก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะที่ผ่านมาก็ยังมีเงินของผมจะเก็บเป็นเทียร์ก็ยังมีเงินสดอยู่สำหรับเทียร์ที่ต้องใช้ในกี่ปีๆเก็บเป็นทองคำอยู่ในเทียร์กลางแล้วก็บิตคอยน์ก็ยังจะเป็นเทียร์ที่แบบ เฮ้ยอีก10 ปีเราไม่น่าจะได้ใช้นะหรือว่าจริงๆณปัจจุบันก็ความคิดก็เป็นว่าการเก็บบิตคอยน์ก็คือเป็นของลูกแล้วมันไม่ใช่ของเราแล้วอะไรประมาณนั้นก็มองมันเป็น tier มากกว่าครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ volatility ของราคาของแอสเซตในแต่ละชนิด Fiat ก็จะมี volatility ที่น้อยทองก็มากขึ้นนิดหนึ่งแต่ก็ยังไม่เท่าบิตคอยน์บิตคอยน์ก็ยังมี volatility ที่เยอะอยู่ทีนี้มองว่าตอนเนี้ยเก็บบิตคอยน์ให้ลูกแสดงว่ามองระยะยาวมากอะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเก็บบิตคอยน์ให้ลูกของเราคะก็เพราะว่าเราเก็บเรามองเรื่องของ asset ที่เราจะเก็บระยะยาวนะครับแล้วก็ตัว asset มันเนี่ยก็พรูฟเรื่องคุณสมบัติของ store value ที่ดีได้อยู่แล้วซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวลองติดตามในเนี่ยครับ Bitcoin เชียงใหม่พอดแคสต์เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีคนมาพูดถึงเรื่องนี้แน่ๆนะครับผมว่าจริงๆเพราะมันโอ้โฮมันลงลึกมากแล้วก็ผมเองเนี่ยช่วงแรกๆที่รู้จักตัว Blockchain ที่ยังเสียดายเรายังไม่เข้าใจตรงนี้เราเพิ่งมาเก็บออมมันได้ตอนปีเก็บออมแบบจริงๆจังๆเนี่ยปี2020-2021เองนะ ซึ่งมารู้อ๋อมันคือ store value ที่ดีประมาณพอ trace back กลับไปแล้วเนี่ยมันเป็น store value ที่ดีอย่างเงี้ยก็ด้วยคุณสมบัติแหละครับผมเชื่อว่ามันก็ทุกคนก็น่าจะพอศึกษาปุ๊บก็น่าจะรู้แหละว่าเฮ้ยบิตคอยน์มันมีคุณสมบัติของ store value ที่ดีได้ยังไงอะไรเงี้ยครับค่ะก็มันมีจำนวนที่จำกัดนะคะก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะว่ามันมี21,000,000 เหรียญเนาะแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่พี่ป๊อปได้อธิบายก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่ามันถูก encrypt มาเนาะอย่างแน่นหนามากๆนะคะก็มีคนอยากถามเหมือนกันว่าอ้าวถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขอ่า1 transaction เนี่ยเราต้องใช้พลังงานมากขนาดไหนพี่ป๊อปพอจะบอกได้ไหมผมว่าแก้ไขมันการแก้ไขข้อมูลในบล็อกมันก็ต้องแบบเหมือนกับ reverse บล็อกมามันก็ต้องใช้พลังงานที่บางคนก็เรียกว่าอะไรนะไอ้50 attack ใช่ไหมครับก็คือต้องมีพลังงานให้แบบเป็นคนบันทึกให้ได้อะแล้วแค่บันทึกได้ผมว่ามันก็เปลี่ยนได้แค่บล็อกนั้นนะแล้วบล็อกอื่นมันก็เปลี่ยนไม่ได้มันก็ต้องทำให้ทุกคนเก็บอะโอ้มันนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะทำยังไงนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงครับแล้วก็เหมือนกับจะเครือข่ายนี้มันโอ้โฮมีโนดเป็นแบบเป็นหลักแสนอะเก็บแบ็กอัปกันไว้เป็นหลักแสนแล้วก็ถ้ามันยังมีแค่1อันมันก็สามารถที่จะ multiply ต่อไปได้แล้วถ้าเกิดมีเรื่องไฟฟ้ามีเรื่องของการตั้งโนดใหม่ถ้ามุติ มีโนดที่เสียหายอย่างเงี้ยผมว่ามันยากอะครับที่จะทำให้เครือข่ายมันมันแข็งแรงอะโอ้อคือธิบายยาว มันมีความยากมากยากมากจนเราถ้าเข้าใจเราจะรู้สึกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยไหมแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับแทบเออจะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็มันมันก็คือจริงๆผมมองงี้นะมันก็เป็นสิ่งสมมุติน่ะ
แต่ทุกคนเชื่อในสิ่งนี้ด้วยกันจากพื้นฐานที่มันไม่ได้สมมุติคำว่าพื้นฐานที่ไม่สมมุติคืออะไรมันก็คือเป็น processing power จริงๆมันมีโนดจริงๆมันมีคนเอาพลังงานของตัวเองอะมาใส่ในเน็ตเวิร์กนี้จริงๆใช่ไหมครับแล้วเราก็เชื่อสิ่งนี้ร่วมกันแต่มันเป็นความเชื่อที่เกิดจากพื้นฐานความจริงอะครับเพราะว่าเพราะเพราะบิตคอยน์ตรงๆบิตคอยน์มันกินไม่ได้หรอกถูกไหมแต่บิตคอยน์เนี่ยเราเชื่อว่าเราเอาไปแลกกันได้ทุกคนเชื่อกันมันมี Network Effect ที่ต่อไปถ้า Network Effect มันขยายได้เท่าทองตอนนี้มันอยู่ระดับ8แล้วเนาะใช่ไหมครับวันก่อนที่ผมเพิ่งสอนไปผมนึกว่าลำดับ10นะพอเปิดดูมันลำดับ8แล้วประมาณซึ่งทองคำอยู่อันดับ1นะครับของแอสเซตของ Market Cap ณปัจจุบันอย่างเงี้ยก็ผมว่ามันมาไกลมากกับสิ่งที่เพิ่งเกิดมาได้10กว่าปีแล้วสามารถที่แบบมาจากลำดับไหนก็ไม่รู้อะขึ้นมาแบบจ่ออันดับ8อะมัน exponential มากครับNetwork Effect ตอนนี้ทีนี้เรามาพูดถึงแนวโน้มของบิตคอยน์ในประเทศไทยดีกว่าเพราะว่าล่าสุดเนี้ยรัฐบาลอเมริกาค่ะอ่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนาะก็ได้ลงนามไปเรียบร้อยแล้วเรื่องของบิตคอยน์นะคะstrategic reserve เนาะซึ่งพอลงนามปุ๊บโอ้โฮร่วงไปเลยค่ะราคาทีนี้อยากจะถามว่าพี่ป๊อปมองว่ายังไงบ้างว่าแบบแนวโน้มของบิตคอยน์ในประเทศไทยหรือบนโลกใบนี้อะค่ะก็ตะกี้ที่คุณฝ้ายพูดถึงว่าเฮ้ยพอเซ็นปุ๊บมันลงใช่ไหมแล้วจริงๆต้องไปบอกว่าแล้วมันขึ้นได้ยังไงใช่ใช่ไหมมันอาจจะมาขึ้นได้เพราะว่าอาจจะมีแบบได้ยินมาว่าเขาจะไม่ขายบิตคอยน์ที่มีอยู่ส่วนนั้นก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะคอมมิวนิตีบิตคอยน์เนี่ยก็ให้ความเชื่อมั่นได้ว่าเฮ้ยบิตคอยน์มันมีคนเห็นค่ามันนะถูกไหมครับมันก็ทำผมว่ามันเป็นฐานที่ดีเลยนะว่ามีคนเห็นค่าคือไม่ขายอะมีเอาไว้แสดงว่าต้องเห็นค่า แล้วมากกว่านั้นน่ะยังจะบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะซื้อใช่ไหมครับให้ครบไม่ใช่ให้ครบซื้ออีก1,000,000บิตคอยน์ภายใน5ปีก็คือปีละ200,000ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะน่าจะประมาณนั้นผมว่าตรงนั้นก็ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี demand ราคามันก็ไปขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะใช่ครับแต่ว่าพอถึงเวลาหลังจากที่คุณทรัมป์เขาเซ็นแล้วเนี่ยมันไม่ได้มี wording เรื่องของ demand ตัวเนี้ยอยู่มันก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคามันลง แต่ผมว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่เป็นนัยยะสำคัญอะไรมากนะครับเพราะผมมองว่าราคาบิตคอยน์มันอยู่ที่ Network Effect จริงๆแล้วก็เรื่องของ speculate เรื่องของ hype เรื่องของข่าวราคามันก็จะสวิงไปสวิงมาจนสุดท้ายมันจะต้องมีฐานอะไรของมันบางอย่างที่มันคงจะไม่ลงต่ำไปกว่านี้แล้วล่ะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่เรื่องที่ช่วง swing state เนี่ยแหละเป็นช่วงที่ทำให้ผมเองรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงเราคงไม่ได้มองบิตคอยน์เป็นสิ่งที่จะเก็บเราผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในบิตคอยน์ สิ่งของที่จะต้องใช้ในระยะเวลาเร็วๆก็ยังเป็น Fiat หรือเป็นทองคำเป็น asset อื่นอยู่หรือบิตคอยน์เราก็เลยมองว่ามันเป็นอะไรที่มันระยะยาวจริงๆเหมือนพี่ชิดเนี่ยผมชอบจำคำพี่ชิดว่าบิตคอยน์ต้องแบบเวลาดูบิตคอยน์เนี่ยให้มองเหมือนมองเป็นคลื่นทะเลถ้าเรามองที่ชายฝั่งจะเห็นว่าคลื่นมันสูงแต่ถ้าเรามองภาพใหญ่ๆเหมือนเราขึ้นไปบนเครื่องบินน่ะเราจะเห็นว่าแบบทะเลมันสงบมากเลยอะไรเงี้ยราคาถ้าเรามองภาพไกลๆมันจะเป็นอะไรที่สงบมาก ตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราก็คงต้องแบ่งพอร์ชั่นการสโตร์หรือการเก็บของเราให้เป็นพอร์ชั่นที่แบบเฮ้ยมันไม่ได้กระทบนะถ้าเกิดมันมีช่วง volatility ที่มันเยอะประมาณนั้นผมว่ามันก็เป็น asset ที่น่าสนใจแต่ว่าต้องศึกษาก่อนที่เราจะไปเขาเรียกว่าไปเขาเรียกว่าไปสโตร์เงินหรือว่าไปเก็บมันไว้ ค่ะคือสำหรับฝ้ายมองว่าบิตคอยน์มาไกลมากวันที่ประธานาธิบดีทรัมป์เซ็นนี่คือฝ้ายดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันมาไกลมากแล้วมันเร็วด้วยอะค่ะมันคือการเปลี่ยนมันคือการเปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนเกมอะค่ะของบิตคอยน์ได้เลยนะทีนี้เรากลับมาที่ประเทศไทยค่ะ คิดว่าบิตคอยน์หรือ Cryptocurrency ต่างๆในไทยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะผมว่าถ้าในแง่เทคโนโลยีอะครับคือจริงๆตัวบิตคอยน์เองเนี่ยในไทยผมว่าในหลายๆภาคส่วนผมว่าก็เริ่มเห็นแล้วก็เริ่มยอมรับแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆมันก็มาจากเอฟเฟกต์ของตั้งแต่ Corporate Adoption คือทุกคนคืออย่างที่บอกครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่านักการเมืองเองก็ตามเจ้าหน้าที่รัฐหรือองค์กรรัฐเองก็ตามผมเชื่อว่าเขาศึกษาแล้วเขาเรียนรู้แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็น trend ที่มันเลี่ยงไม่ได้อะมันก็เหมือนอินเทอร์เน็ตอะยังไงเวฟนี้มันก็ต้องมา ก็ต้องศึกษาก็ต้องเรียนรู้ร่วมกันแต่เพียงแต่ว่าจะปรับตัวกันยังไงเท่านั้นเองแล้วเราจะ educate
ประชาชนเราเนี่ยให้ให้ไปเวฟนี้ด้วยกันได้ยังไงในภาพใหญ่ประมาณนั้นซึ่งตอนนี้เห็นก็เริ่มมีเรื่องของอะไรนะเอ่อเป็น Bond Back ใช่เอ๊ยเป็น Tokenize Bond ใช่ไหมครับก็เอา Bond มา Tokenize ผมว่าตรงนั้นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะว่าเฮ้ยเราก็ Bond ก็จะมี liquidity ที่ดีขึ้นคนก็เข้าถึง Bond ได้ในจำนวนเงินที่น้อยลงใช่ไหมครับการหมุนเวียน Bond ก็ดีขึ้นรัฐก็จะมีเงินไปใช้ Bond ก็จะขายง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นผมว่ามันก็ส่วนหนึ่งที่เขาเห็นแล้วเราเฮ้ยเขาใช้เครื่องมือพวกเนี้ยเอามาทำประโยชน์อะไรให้กับภาครัฐได้บ้างนะครับแล้วก็เริ่มมีนโยบายเรื่องของเหมือนมีคุยว่าจะทำลักษณะของการทำ Sandbox ที่จะเหมือน Phuket Sandbox อะครับที่เหมือนกับจะให้รับ Crypto ได้มีการยืดหยุ่นทางด้านกฎหมายอะไรบางอย่างเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนข้อกำหนดมีการเปลี่ยนกฎหมายอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการรับชำระเงินนะครับด้วยพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าแนวโน้มอะดีมากๆเลยแหละภาครัฐเห็นแล้วก็อย่างที่ถ้ามันมีการชำระเงินด้วยบิตคอยน์ Crypto อะมันก็มีก้อนเงินใหม่ๆมันเป็นช่องทางการชำระเงินอีกหนึ่งช่องทางที่เพิ่มขึ้นจากการรับเงินสดจากการรับบัตรเครดิตจากการรับด้วยการโอนเงินก็นี่ไงรับด้วย Cryptocurrency รับด้วยบิตคอยน์หรือstablecoin อะไรก็ได้เนาะประมาณนั้นผมก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทางรัฐส่งเสริมเนี่ย มันก็ทำให้ประชาชนเองก็มีโอกาสได้รับเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามาจากแบบ Nomad ในเชียงใหม่เงี้ยครับรับเงินเป็น Crypto อะรับเงินเป็นบิตคอยน์เป็น USDT อะแล้วเวลาจะไปใช้อะถ้าเกิดว่าต้องไปแลกเนี่ยไปแลกอีกทีหนึ่งเขาอาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือความสะดวกความไม่สะดวกยังไงก็ตามใช่ไหมครับแต่ถ้าร้านค้าในเชียงใหม่เนี่ยรับบิตคอยน์ได้รับ USDT ได้ก็ดีนะ ซึ่งจริงๆมีแอบขายเดี๋ยวผมมีของทางอะไรนะสมาคมท่องเที่ยวจะมีไปพูดให้สมาคมท่องเที่ยววันที่26เนี่ยครับสมาคมท่องเที่ยวเชียงใหม่ครับผมก็เรื่องของการไปสอนเรื่องการรับชำระเขาเรียกว่าการรับชำระเงินด้วยบิตคอยน์แล้วก็ Digital Asset เลยนะครัค่ะบประมาณนั้นสมมุติว่ามีผู้ร่างกฎหมายนั่งฟังอยู่ณตอนนี้นะคะครับ อยากจะบอกอะไรกับหลายๆท่านบ้างคะเกี่ยวกับกฎหมายของบิตคอยน์หรือว่า Cryptocurrency ในประเทศไทยอะค่ะก็ถ้ามีโอกาสนะครับจริงๆก็ถ้าภาครัฐหลายๆภาครัฐเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกันไปบ้างแล้วนะครับบางส่วนนะครับในหลายๆหน่วยงานนะครับซึ่งผมว่าการตอบรับเองก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยรู้แล้วแหละว่าBlockchain บิตคอยน์เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มันเลี่ยงไม่ได้แล้วมันจะไม่จำเป็นต้องเลี่ยงด้วยใช่ไหมครับยังไงก็ต้องมาแล้วก็ผมว่าในหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานเนี่ย เริ่มมีแผนกเริ่มมีหน่วยงานในการศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะแล้วก็เอาไปสร้าง productivity อะไรให้กับองค์กรและหน่วยงานเขาผมว่าก็สนับสนุนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เปิดใจแล้วก็การเรียนรู้ร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีครับประมาณนั้นซึ่งภาครัฐเองเนี่ยเหมือนแบงก์ชาติเองเนี่ยก็มีเวิร์กช็อปนะเราก็ไปทำเวิร์กช็อปเรื่องของ Programmable Money กันเขาก็มารับฟังมีเจ้าหน้าที่มาแล้วเจ้าหน้าที่เองก็มีความรู้นะมันก็เลยเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันผมว่าตอนเนี้ยเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับแล้วก็ Ecosystem มันเริ่มมีการมีคอมมิวนิตีมีการทำงานร่วมกันเหมือนที่ Block Mountain เนี่ยเราก็มีหน่วยงานแต่ละหน่วยงานมาเนาะเราก็มา mingle กันมาคุยกันมาแชร์ความรู้เสร็จปุ๊บก็ลงจากเวทีมาก็มานั่งพูดคุยกันต่อมี networking กันผมว่าตรงเนี้ยก็เป็นสัญญาณที่ดีครับที่ผ่านมา development 30ปีที่ผ่านมาทั้งภาครัฐไทยเนี่ยให้ความสนใจเรื่องของตัวทั้งเรื่องของ Crypto Blockchain แล้วก็บิตคอยน์ค่อนข้างเยอะครับฟังเราก็ใจฟูมากๆเลยนะคะเป็นสัญญาณบวกเนาะของอ่าบิตคอยน์แล้วก็ Cryptocurrency นะคะทั้งในไทยแล้วก็ในบนโลกใบนี้ด้วยนะคะสุดท้ายค่ะก็อยากที่จะให้พี่ป๊อปนะคะฝากร้านฝากธุรกิจทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าวันนี้จริงๆเราตั้งใจพูดถึงเรื่องชิดเบียร์ด้วยชิดเบียร์มีกี่สาขาแล้วคะเนี่ยเบียร์ตอนนี้มีปัจจุบันมี8สาขาครับผมค่ะครับก็เดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวจะมีการเปิดโรงเบียร์แห่งแรกที่ภูเก็ตนะครับของชินโฮนะครับผมก็วันที่28มีนานะครับถ้าใครสะดวกหรือใครอยู่แถวภูเก็ตก็เดี๋ยวไปเจอกันครับเดี๋ยวพี่ชิดก็ลงไปนะครับก็ร้านนั้นก็รับบิตคอยน์ต้องบอกว่าชินโฮชิดเบียร์ทุกสาขารับบิตคอยน์ทุกสาขาครับผมสุดยอดเลยครับนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามหนังสือของพี่ชิดด้วยนะคะค่ะก็เป็น ก็คือคดีอาญา ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ดีใจมากเลยที่ได้มาพูดคุยนะคะกับพี่ป๊อปเนาะนอกจากชิดเบียร์แล้วเนี่ยจริงๆแล้วพี่ป๊อปก็มีหลากหลายธุรกิจอยู่ด้วยนะคะอ่าสักหน่อยไหมพี่ป๊อปสักหน่ครับก็อยถ้าเป็นทางฝั่งทางบ้านภรรยาก็จะทำของฝากเชียงใหม่ร้านวรรณสนันนะครับก็เพื่อนๆในคอมมิวนิตีเนี่ยก็น่าจะได้ชิม
ของมนัสนันเนี่ยในงานบอกเมาเทนเนี่ยทุกๆปีนะครับปีที่แล้วเราก็ไปจัดงานที่กลางลานวันนิมานเนาะก็มีโซนเกี่ยวกับอาหารบอกว่างานบอกเมาเทนกับงานมหกรรมอาหารเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันคอนเทนต์ไม่หนีกันเท่าไรนะคอนเทนต์อาหารกับคอนเทนต์เรื่องของ Bitcoin Blockchain เนี่ยไม่หนีกันมากนะครับก็ฝากมนัสนันไว้ด้วยครับของฝากจากใจชาวเชียงใหม่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ทำก็ทำข้าวครับทำข้าวเป็น Staple Food นะครับทำข้าวที่ Low Carb นะครับแต่ว่าจริงๆเป็นข้าววานเนี่ยแหละแต่ว่าไม่ได้ทำจากข้าวทำจากโปรตีนสาหร่ายแล้วก็โปรตีนปลาแล้วก็ทำจากโปรตีนฟักนะครับผมประมาณนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับก็ติดตามได้ที่เพจบอก Mountain แล้วก็เพจส่วนตัวของผมก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ครับผมใครสนใจเรื่องของ Blockchain นะครับบิตคอยน์ครับผมยินดีคค่ะรับก็น้ำพริกหนุ่มก็อร่อยมากนะคะน้ำพัสนันนะคะน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแคบหมูอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็เขาก็ทำมานานแล้วจริงๆด้วยนะคะแล้วก็หลากหลายธุรกิจนะคะที่เราอยากจะซัปพอร์ตนะคะถ้าใครอยากจะซัปพอร์ตพี่ป๊อปนะคะก็เข้าไปในเพจของ Block Mountain ได้นะคะแล้วก็เพจของมนัสนันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสำหรับเวลาค่ะครับสวัสวัสสดีครับดีค่ะขอบคุณครับสวัสดีสวัสดีครับครับ